เมื่ออยู่ๆกษัตริย์หนุ่มที่ออกล่าสัตว์ลงเข้าไปในเขตต้องห้ามร่างจึงโดนสาปให้กลับกลายจากชายกลายเป็นหญิงแม้พระแม่อุมาจะมาช่วยประทานพรแก้ให้แต่ก็ได้เพียงครึ่งเดียวเลยต้องสลับร่างเป็นหญิง1 เดือนชาย1 เดือนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะขอย้อนเท้าความไปในเรื่องรามเกียรติ์ในตอนนั้นเมื่อพระรามปราบทศกัณฐ์และเหล่ายักษ์ให้พ่ายแพ้ราบคาบและมหาสงครามสิ้นสุดลงแล้วในขณะที่พระรามกำลังขึ้นครองราชสมบัติกรุงอโยธยาก็ทรงคิดที่จะประกอบพิธีอัศวเมธเพื่อที่จะบูชาทวยเทพและแผ่ขยายอาณาจักรดังเช่นเรื่องราวของท้าวอิลราชและนางอีลาจึงตรัสเล่าเรื่องราวนี้ให้พระรักษ์และพระพศพระอนุชาได้ฟังว่าณนครพลหิกาอันมีพระกันธรรมประชาบดีพรหมบุตรเป็นผู้ปกครองต่อมาพระองค์ก็สละราชสมบัติให้พระโอรสนามว่าท้าวอิลราชขึ้นปกครองเมืองแพนแล้วก็ออกไปบวชเป็นฤาษีแสวงหาความสงบจนได้เป็นพระมหามุนีฝ่ายท้าวอิลราชก็ปกครองเมืองด้วยดีสืบต่อมามีพระชายาและพระโอรสองค์หนึ่งพระนามว่าพระสัสสพินกุมารซึ่งก็เป็นที่รักและเอ็นดูแก่พระบิดามารดาอย่างดีแต่ทว่าพระชายาของท้าวอิลราชก็ได้สิ้นพระชนม์ลงตั้งแต่พระโอรสอายุได้5 พรรษาเท่านั้นเป็นที่เสียใจของท้าวอิลราชอย่างมากแต่ก็ทรงเลี้ยงดูพระโอรสและก็ปกครองเมืองด้วยดีเสมอมาประชาชนต่างพากันรักใคร่ยิ่งนักเมื่อฤดูฝนในปีหนึ่งมาเยือนท้าวอิลราชก็เกิดมีความประสงค์อยากจะออกไปประพาสป่าเพื่อล่าเนื้อพร้อมกับเหล่าองครักษ์คู่พระไทยเมื่อเตรียมการพร้อมแล้วทั้งหมดก็ออกเดินทางไปในป่ากว้างทันทีเมื่อขบวนเสด็จเดินทางเข้าไปในป่าลึกท้าวอิลราชก็รู้สึกเกษมสำราญไปกับบรรยากาศป่าที่งดงามสายทานที่ไหลผ่านเย็นฉ่ำพันไม้สวยงามนานาพันธุ์บรรดาผู้ตามเสด็จก็เพลิดเพลินสนุกสนานไปด้วยจนเมื่อเย็นย่ำก็ได้มีเนื้อทรายตัวหนึ่งวิ่งผ่านมาท้าวอิลราชก็ควบม้าตามไปในทันทีหมายจะล่าเนื้อนั้นให้ได้พร้อมขบวนตามเสด็จจนพลัดหลงเข้าไปสู่ในบริเวณเชิงเขาไกรลาศซึ่งเขตนี้นะคะเป็นเขตต้องห้ามสำหรับมนุษย์ที่ในเวลานั้นพระแม่อุมาเสด็จลงมาประทับพักผ่อนในพระพาแก้วอันงดงามพร้อมกับเหล่านางอัปสรบริวารมากมายแล้วพระอิศวรก็ได้เสด็จลงมาหยอกล้อกับพระชายาโดยทรงจำแรงแปลงกายพระองค์เป็นสตรีแล้วทรงบันดาลให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายบริเวณนั้นก็กลายเป็นสตรีเพศไปหมดฝ่ายท้าวอิลราชและบริวารที่หลงเข้ามาในเขตนั้นก็ต้องคำสาปกลับกลายร่างเป็นสตรีเพศไปด้วยกันทั้งหมดเช่นกันค่ะท้าวอิลราชและบริวารก็ตกใจเป็นอย่างมากที่อยู่ๆพวกตนเองก็กลายเพศไปต่างพากันส่งเสียงตกใจมีกิริยาเยี่ยงสตรีเพศเสียงนั้นดังไปถึงพระกันของพระอิศวรทำให้ทรงทราบทันทีว่ามีมนุษย์ล่วงเข้าสู่เขตที่ประทับเสียแล้วจึงทรงพิโรธอย่างมากแล้วคืนร่างกลับสู่บุรุษเพศตวาดกองว่ามนุษย์ที่ไหนกล้าล่วงล้ำเข้ามาถึงที่นี่ท้าวอิลราชและบริวารในร่างของเหล่าสตรีได้ยินก็ได้แสดงตัวเข้าไปเข้าเฝ้านับรับพาแก้วที่ประทับของพระอิศวรและพระแม่อุมาเทวีทันทีแล้วกราบทูลขออภัยโทษที่ได้ล่วงล้ำเข้ามาและอ้อนวอนขอพระเมตตาแต่พระอิศวรก็ยังทรงพิโรธอยู่จึงไม่ประทานอภัยและแก้คำสาปแก่ท้าวอิลราชและบริวารง่ายๆท้าวอิลราชจึงกราบทูลอ้อนวอนพระแม่อุมาให้ช่วยพระแม่อุมาก็ทรงเห็นพระทัยแต่มิอาจทรงล้างคำสาปแห่งพระสวามีได้จึงทรงประทานพรให้ท้าวอิลราชว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ท้าวอิลราชเป็นสตรี1 เดือนแล้วเป็นบุรุษ1 เดือนสลับกันไปยามเป็นบุรุษก็ขอให้ลืมเรื่องราวครั้งเป็นสตรีเพื่อให้ทรงเดชานุภาพแห่งท้าวอิลราชสืบไปด้วยพรแห่งพระแม่อุมาเทวีจึงเป็นไปตามนั้นท้าวอิลราชในร่างสตรีก็จดจำตนเองตอนเป็นชายไม่ได้และทรงประทานชื่อให้ท้าวอิลราชในร่างอิสตรีว่านางอีลาและพระแม่อุมาและพระอิศวรก็เสด็จขึ้นไปยังสวงสวรรค์ส่วนนางอีลาและบริวารหญิงที่ติดตามก็ได้ท่องไปในป่าเพราะจดจำไม่ได้ว่าพวกตนต้องเดินทางกลับบ้านเมืองจนไปพบสระกว้างกลางป่าจึงพากันลงไปเล่นน้ำอย่างสนุกสนานแล้วบริเวณนั้นเองนะคะก็เป็นที่ที่พระพุทธหนึ่งในเทพนพเคราะห์กำลังบำเพ็ญเพียรอยู่พระพุทธที่ได้ยินเสียงของเหล่าหญิงสาวกำลังเล่นน้ำหัวเราะต่อกระซิกกันอย่างสนุกสนานก็ลืมตาขึ้น
แล้วเดินมาดูมองไปเห็นว่านางอีลาและเหล่าหญิงบริวารเล่นน้ำอยู่ก็แปลกพระทัยเป็นอย่างมากจึงเข้าไปสอบถามว่านางทั้งหลายมาเที่ยวเล่นในเขตป่าลึกอย่างนี้ได้อย่างไรกันฝ่ายนางอีลาและบริวารก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเพราะว่าพรของพระแม่อุมาเทวีบันดาลให้พวกนางลืมเรื่องราวก่อนหน้าไปหมดสิ้นพระพุทธจึงกำหนดจิตตรวจดูด้วยทิพยานจึงได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดว่าที่แท้พวกนางคือท้าวอิรราชที่ต้องคำสาปของพระอิศวรจนกลายเป็นสตรีแล้วด้วยพรของพระแม่อุมาทำให้พวกนางจะกลายเป็นหญิง1 เดือนและชาย1 เดือนสลับกันไปพระพุทธพอล่วงรู้ก็สงสารพวกนางจึงพาไปที่อาสมที่พักแล้วแปลงหญิงสาวบริวารของนางอีลาให้กลายเป็นกินนรีและเรียกฝูงกินนอนในป่าหิมพานต์มาให้พวกนางเลือกคู่เพราะพวกนางมิได้รับพรให้กลับเป็นชายได้เช่นท้าวอิรราชพวกนางเหล่านั้นจึงจะกลายเป็นกินนรีตลอดไปเมื่อพวกนางได้คู่กันครบแล้วก็พากันมาร่ำรานางอีลาด้วยความผูกพันถึงแม้จะจำเหตุการณ์ตอนเป็นเพศชายไม่ได้แต่ความรู้สึกผูกพันนั้นยังคงอยู่ว่านางอีลาเป็นนายของพวกตนแล้วบอกว่าพวกนางจะกลับมาเยี่ยมบ่อยๆนางอีลาก็มองพวกนางเหาะจากไปด้วยน้ำตาฝ่ายพระพุทธนั้นก็เห็นพระทัยนางก็ได้แต่บอกว่าเป็นเพราะบุญวาสนาเราจึงได้มาพบกันต่อไปนี้เราจะดูแลเจ้าเองแล้วพระพุทธก็รับนางอีลาเป็นชายาให้อาศัยอยู่กับพระองค์ที่อาสมกลางป่าเรื่อยมาค่ะนางอีลาเมื่อได้มาเป็นชายาพระพุทธก็ได้ปรนนิบัติดูแลพระสวามีด้วยความเคารพรักส่วนพระพุทธก็คิดหาวิธีแก้ไขให้นางอีลากลับคืนเป็นบุรุษเพศโดยเร็วแต่ก็ยังไม่พบหนทางเพราะคำสาปของพระอิศวรศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักเวลาผ่านไปครบกำหนด1 เดือนนางอีลาก็กลับกายร่างเป็นบุรุษเพศเป็นท้าวอิลราชดังเดิมแล้วก็ลืมเรื่องราวเมื่อตอนเป็นสตรีเสียสิ้นเมื่อท้าวอิลราชตื่นขึ้นมาในอาสมกลางป่าจึงแปลกพระทัยมากว่าทำไมล่าเนื้อจนหลงมาที่นี่ได้แล้วก็เรียกหาราชองครักษ์ที่ติดตามมาเป็นการใหญ่แล้วก็เดินลงจากอาสมมาพบพระพุทธที่บำเพ็ญเพียรอยู่ที่โคนต้นไทรพระพุทธได้ยินเสียงก็ลืมตาออกจากสมาธิเมื่อท้าวอิลราชสอบถามพระพุทธเกรงว่าท้าวอิลราชจะเสียใจที่รู้ความจริงทั้งหมดจึงได้บอกไปอีกทางว่าเกิดเหตุร้ายหินถล่มบริวารทุกคนเสียชีวิตหมดแล้วเหลือพระองค์รอดเพียงคนเดียวพระพุทธมาพบจึงพามารักษาตัวที่อาสมท้าวอิลราชได้ฟังก็เชื่อสนิทเลยเสียพระทัยมากคิดว่าเหล่าราชองครักษ์ตายหมดสิ้นแล้วเมื่อคลายความโศกเศร้าแล้วจึงตรัสว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยงแท้เราจะกลับไปยกราชสมบัติให้พระสัสพินกุมารแล้วจะออกบวชแสวงหาความสงบพระพุทธเมื่อได้ยินดังนั้นก็คิดว่าถ้านางอีลาไปอยู่ที่อื่นอาจเกิดเหตุเพศภัยได้จึงบอกท้าวอิรราชว่าเราจะเป็นผู้บวชให้เองแต่ท่านจงระงับการกลับบ้านเมืองเสียก่อนเพราะชาวบ้านจะตกใจได้หากรู้ว่ากษัตริย์ของตนจะสละราชสมบัติขอให้ท่านลองปฏิบัติเพศบรรพชิตดูก่อนหากไม่เป็นดังที่คิดค่อยกลับบ้านเมืองก็ยังไม่สายท้าวอิรราชก็เห็นด้วยกับที่พระพุทธกล่าวจะบำเพ็ญพจน์เป็นโยคีอยู่ณอาสมแห่งนั้นต่อฝ่ายเหล่าอำมาตย์ของนครพลหิกาเห็นว่ากษัตริย์ของตนหายไปจากล่าสัตว์นานกว่า2 เดือนแล้วก็ยังไม่กลับก็ไปแจ้งพระมหามุนีกันธรรมประชาบดีพรหมบุตรให้ทราบว่าบัดนี้ท้าวอิรราชหายไปจากประพาสป่านานกว่าปกติมีข้อราชการสำคัญมากมายรออยู่พระมหามุนีจึงเสด็จกลับไปยังพระราชวังนครพลหิกาแล้วรับสั่งให้เสนาบดีส่งกองกำลังทหารไปตามหาท้าวอิรราชพระโอรสหลายครั้งแต่ก็ไม่มีวี่แววพบเพียงร่องรอยของพลับพลาที่ชายป่าใกล้เขตแดนมนุษย์กับแดนต้องห้ามเท่านั้นข่าวเรื่องท้าวอิรราชหายไปแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วราษฎรต่างก็พากันวิตกกังวลระแวงกันไปต่างๆนานาคิดว่ากษัตริย์ของตนถูกหัวเมืองอื่นจับไปบ้างสัตว์ป่าทำร้ายบ้างเกรงจะเกิดเหตุร้ายกับท้าวอิรราชฝ่ายทหารที่ติดตามท้าวอิรราชและคณะอยู่นาน2 นานก็กลับมากราบทูลพระมหามุนีว่าพบเพียงร่องรอยการตั้งพับผ่าแต่ร่องรอยของผู้คนนั้นไม่มีเลยราวกับว่าทุกคนล่องหนหายไปเฉยเสียอย่างนั้นพระมหามุนีเองก็กัดกลุ้มพระทัยเป็นอย่างมากจึงทรงเข้าฌานดูก็ได้ทราบว่าในตอนนี้ท้าวอิรราชกำลังประสบเคราะห์กรรมที่ทำให้ชะตาชีวิตพลิกผันจนต้องเปลี่ยนเพศและพลัดบ้านเมืองเป็นเวลานานยังไม่สามารถแก้ไขได้ทำให้พระมหามุนีเกรงว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปจะทำให้บ้านเมืองระส่ำระสายจึงทรงให้พระสัสพินกุมาร
มาเข้าเฝ้าเพื่อปรึกษาหารือกันพระสัสสพินกุมารเองก็ไม่สบายพระทัยจึงอาสาพระอัยกาไปดูแลทุกสุขของราษฎรหลังจากได้รับอนุญาตแล้วพระสัสสพินกุมารก็พาองครักษ์และกองกำลังทหารขี่ม้าตระเวนทั่วเมืองเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจของราษฎรกลับคืนมาเมื่อราษฎรได้เห็นแบบนั้นก็ยินดีและมีกำลังใจมากขึ้นนครพลหิกาจึงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในขณะเดียวกันท้าวอิรราชที่ทรงบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าเมื่อครบ1 เดือนก็กลับกลายเป็นร่างนางอีลาลืมเรื่องเมื่อครั้งเป็นบุรุษในเดือนก่อนไปเสียหมดแล้วก็กลับมาปรนนิบัติพระพุทธสวามีอย่างดีเช่นเดิมท้าวอิรราชและนางอีลาก็สลับร่างกันเดือนเว้นเดือนเช่นนี้อยู่เป็นแรมปีจนมาวันหนึ่งค่ะนางอีลาก็ได้รับรู้ว่าตนเองกำลังตั้งครรภ์พระพุทธก็ดีใจมากเลยล่ะค่ะที่จะมีทายาทแต่อีกใจหนึ่งก็กังวลมากว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรกับการตั้งครรภ์ของนางอีลาที่ต้องสลับเป็นท้าวอิลราชเดือนเว้นเดือนเมื่อนางกินนรีอดีตบริวารของท้าวอิลราชทราบว่านางอีลาตั้งครรภ์ต่างก็พากันมาเยี่ยมเยียนนำผลไม้ดอกไม้น้ำผึ้งมาบำรุงพระครรภ์ของนางอีลาแล้วต่างเฝ้ารอเวลาที่นางอีลาจะครบกำหนดคลอดนางอีลาก็สุขใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะที่ตนเองจะได้เป็นมารดาฝ่ายพระพุทธที่เฝ้าดูการเจริญครรภ์ของนางอีลาเมื่อครบกำหนดเดือนที่นางอีลาต้องกลับเป็นท้าวอิรราชก็ปรากฏเรื่องอัศจรรย์ขึ้นเมื่อกลับร่างเป็นบุรุษท้าวอิรราชก็ไม่ได้มีรูปครรภ์แบบที่สตรีตั้งท้องอยู่เลยแต่ถ้าเดือนไหนกลับมาเป็นร่างนางอีลาครรภ์นั้นก็จะกลับมาเป็นเช่นเดิมและเติบโตตามจำนวนเดือนปกติค่ะจนในที่สุดวันหนึ่งนางอีลาก็ได้ให้กำเนิดพระโอรสรูปร่างน่ารักน่าเอ็นดูพระพุทธจึงตั้งชื่อว่าปู่รุรบกุมารทุกคนต่างยินดีที่ทารกน้อยคลอดออกมาอย่างปลอดภัยหลังจากนางอีลาที่อ่อนเพลียจากการให้กำเนิดบุตรพลอยหลับไปพระพุทธจึงขอร้องเหล่านางกินนรีว่าพวกเจ้าคงจำได้ว่าครบ1 เดือนชายาของเราจะกลับกลายเป็นชายเดือนเว้นเดือนถ้าถึงเวลานั้นก็ขอให้พวกเจ้ามารับปู่รุรบกุมารไปเลี้ยงเป็นเวลา1 เดือนหากเดือนไหนที่นางกลับเป็นหญิงคอยให้นางกลับมาดูแลลูกเช่นเดิมนางกินนรีทั้งหลายต่างก็สงสารชะตากรรมของนางอีลาจึงรับปากว่าจะช่วยเหลือเลี้ยงดูปู่รุรบกุมารให้เป็นอย่างดีในเดือนที่นางอีลากลับเป็นท้าวอิรราชนางอีลาก็เลี้ยงดูกุมารน้อยอย่างดีพอครบกำหนดเดือนหนึ่งเหล่ากินนรีก็เหาะมารับพระกุมารนั้นไปดูแลต่อที่ป่าหิมพานต์แล้วพอครบกำหนดที่จะกลับเป็นร่างนางอีลาเหล่ากินนรีก็จะพากันนำกุมารมาส่งที่อาสมเช่นเดิมเป็นเช่นนี้ทุกเดือนนางอีลาก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะเพียงแต่คิดว่าทำไมรู้สึกว่าไม่ได้พบหน้าลูกเป็นเดือนทั้งที่ห่างกันเพียงชั่วหลับตาคืนเดียวนางกินนรีก็บอกเพียงว่าเวลาพวกนางพาพระโอรสไปเที่ยวในป่าหิมพานต์ได้อาหารวิเศษทำให้พระโอรสเจริญวัยรวดเร็วได้กว่าเด็กอื่นๆพระพุทธเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องการแก้ปัญหาให้นางอีลาเลยแต่ทำยังไงก็ไม่สามารถหาทางลบล้างคำสาปของพระอิศวรได้จึงส่งสารเชิญพระฤาษีผู้เรืองเวททั้งหลายในแดนต่างๆให้มาช่วยแก้ปัญหานี้รวมถึงพระมหามุนีกันธมะประชาบดีพรหมบุตรด้วยแล้วฤาษีทั้งหลายก็เดินทางมาพบพระพุทธนางอีลาจัดหาภัตตาหารมาถวายฤาษีเหล่านั้นเป็นอย่างดีแม้มองเห็นพระมหามุนีกันธมะประชาบดีพรหมบุตรแต่นางอีลาในร่างสตรีก็ไม่สามารถจดจำได้เลยว่านี่คือพระบิดาของตนเมื่อเป็นท้าวอิลาราชพระมหามุนีก็ได้แต่สงสารพระโอรสจับใจที่ต้องกลายเป็นแบบนี้หลังจากปรึกษากันอย่างคร่ำเคร่งในที่สุดพระมหามุนีพรหมบุตรก็กล่าวว่าถ้าพระอิศวรทรงสาปก็ต้องอาศัยเดชานุภาพของพระองค์เท่านั้นมาแก้ไขเราควรจัดพิธีอัศวเมธบูชาให้พระองค์พอพระทัยพอเข้าสู่เดือนถัดมานางอีลาก็กลับกลายเป็นท้าวอิรราชพระพุทธคิดว่าไม่ควรจะปิดบังความจริงทั้งหมดอีกต่อไปแล้วจึงเล่าความจริงทั้งหมดตั้งแต่ท้าวอิรราชเสด็จเข้าเขตต้องห้ามแล้วต้องคำสาปจนถึงเรื่องราวของพระปุรุรบกุมารที่เป็นโอรสของพระพุทธกับนางอีลาให้ฟังท้าวอิรราชเมื่อรู้ความจริงก็ตะลึงงันรวบรวมสติกอดพระกุมารน้อยไว้แล้วก็ทรงซาบซึ้งในความเมตตาของพระพุทธว่าหากไม่ได้ท่านช่วยเหลือ
ชีวิตก็คงไร้ทางออกแล้วกราบพระมหามุนีพรหมบุตรที่เป็นเหตุให้พระบิดาและฤาษีทุกท่านที่เป็นสาเหตุให้เดือดร้อนรุ่งขึ้นพระมหามุนีพรหมบุตรจึงส่งสารไปยังพระสัสสพินกุมารว่าพบท้าวอิรราชแล้วขอให้จัดพิธีอัศวเมธบูชาพระอิศวรขึ้นพระสัสสพินกุมารก็ให้ปุโรหิตจัดพิธีนี้ขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะซึ่งพิธีอัศวเมธนี้นะคะจะต้องคัดเลือกม้าเป็นอย่างดีตั้งแต่อยู่ในครรภ์เมื่อคลอดออกมาแล้วก็ต้องดูแลประคบประหงมเป็นอย่างดีระหว่างที่เลี้ยงดูม้าก็ต้องบูชาเทพทั้ง3องค์คือพระอินทร์พระยมและพระวรุณเพื่อให้คุ้มครองลูกม้าให้ฝนตกตลอดปีเพื่อให้ลูกม้ามีหญ้ากินตลอด3 ปีเมื่อม้าโตได้ที่ก็จะทรงเครื่องครบแล้วปล่อยให้ม้านั้นวิ่งออกไปตามใจชอบกองทัพก็จะคอยติดตามดูว่าม้าวิ่งเข้าไปเมืองไหนแล้วเมืองนั้นยอมแพ้ก็จะส่งเจ้าชายรัชทายาทเข้าสู่พิธีอัศวเมธหากเมืองไหนจับม้าไว้ถือว่าไม่เคารพกองทหารที่ตามไปด้วยก็จะประกาศสงครามต่อบ้านเมืองนั้นค่ะเมื่อครบ1 ปีจึงพาม้ากลับมาบ้านเมืองและทำพิธีพลีกรรมบูชาพวงเทพด้วยชีวิตของม้านั้นระหว่างประกอบพิธีอัศวเมธนั้นท้าวอิรราชและนางอีลาก็ใช้ชีวิตสลับช่วงเวลากันต่อไปหากยามใดเป็นท้าวอิรราชเดือนนั้นก็จะบำเพ็ญความเพียรเจริญภาวนาถึงพระอิศวรให้ได้กลับไปใช้ชีวิตปกติดังเดิมโดยเร็วแต่ถ้าเดือนที่กลายเป็นนางอีลาก็จะปรนนิบัติเหล่าฤาษีและเลี้ยงดูปุโรรสกุมารเป็นอย่างดีค่ะจนครบกำหนด1 ปีของพิธีอัศวเมธขณะที่ในนครพลหิกากำลังสวดอ้อนวอนพระอิศวรอยู่นั้นพระอิศวรก็ได้ยินเสียงพลีกรรมกึกก้องจึงเสด็จลงมาแล้วถามว่าพิธีบูชาข้ามีความมุ่งหมายอันใดเหล่าปุโรหิตและคณะพราหมณ์ต่างก็กราบทูลว่าขอให้ทรงเมตตาปลดปล่อยท้าวอิรราชออกจากรูปของสตรีเพศเพราะชาวนครพลหิกาต่างก็เดือดร้อนเพราะไร้กษัตริย์ปกครองเมืองพระอิศวรทรงพอพระทัยในพิธีพลีกรรมอันยิ่งใหญ่จึงประทานพรให้ท้าวอิรราชกลับสู่บุรุษเพศดังเดิมแล้วก็เสด็จคืนสู่ชั้นฟ้าเมื่อสิ้นคำประทานพรที่อาสมของพระพุทธนางอีลาก็กลับคืนร่างเป็นท้าวอิรราชดังเดิมอย่างน่าอัศจรรย์เป็นที่ยินดีของพระพุทธและเหล่าฤาษียิ่งนักพระสัสสพินกุมารได้นำขบวนเสด็จไปรับท้าวอิรราชที่อาสมพระพุทธเพื่อคืนพระนครดังเดิมท้าวอิรราชจึงทรงกราบลาพระพุทธและเหล่าฤาษีผู้มีพระคุณทั้งหลายพร้อมนำพระปุโรรสกุมารและพระมหามุนีพรหมบุตรเสด็จกลับพระนครพร้อมกันเมื่อชาวเมืองได้เห็นท้าวอิรราชเสด็จกลับมาต่างก็ดีใจยิ่งนักที่ได้พบพระราชาของตนอีกครั้งเมื่อกลับถึงพระราชวังแล้วท้าวอิรราชก็ประทับนั่งบนบัลลังก์แล้วทรงได้ฟังข้อราชการจากเสนาอมาตย์ทั้งหลายก็พบว่าพระโอรสสัสสพินกุมารทรงสามารถปกครองบ้านเมืองได้เป็นอย่างดีระหว่างที่พระองค์ไม่อยู่จึงได้ประกาศสละราชสมบัติให้แก่พระโอรสส่วนพระองค์จะต้องไปสร้างบ้านเมืองให้พระโอรสอีกพระองค์ปกครองในภายหน้าท้าวอิรราชจึงจัดพิธีราชาภิเษกให้พระสัสสพินขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ปกครองนครพลหิกาภายหลังนครแห่งใหม่ที่ท้าวอิรราชได้สร้างให้พระปุโรรสกุมารสำเร็จลงในราว1 ปีต่อมาท้าวอิรราชได้ประทานนามเมืองใหม่ว่านครประดิษฐานและให้พระปุโรรสกุมารครองราชย์สืบมาค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของท้าวอิรราชที่เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังกันนะคะหากมีข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะถ้าชื่นชอบฝากกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชาแนลเทพเทพทำผลงานออกมาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันอีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ